ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นคุณผู้ชมครับเบนจามินเนทันยาฮูนายกรัฐมนตรีของอิสราเอลนั้นยังคงประกาศชัดนะครับว่าตัวเขาจะเดินหน้าในการที่จะบุกเมืองราฟาในภาคพื้นดินนะครับซึ่งเป็นเมืองที่ตอนนี้อยู่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาและเป็นเมืองเป็นพื้นที่ที่บรรดาผู้อพยพเนี่ยครับจากทางตอนเหนือตอนกลางนั้นอพยพมาอาศัยอยู่เนี่ยราวๆ1.5 ล้านคนหลายฝ่ายนั้นก็หวั่นวิตกนะครับว่าถ้าอิสราเอลนั้นเปิดปฏิบัติการทางทหารภาคพื้นดินเข้าไปเมืองราฟาจะทำให้มีผู้บาดเจ็บและเสียชีวิตเป็นจำนวนมากจากเหตุการณ์คำยืนยันของทางด้านเบนจามินเนทันยาฮูเนี่ยครับก็เลยทำให้บรรดากลุ่มติดอาวุธเนี่ยครับไม่ว่าจะเป็นกลุ่มฮามาสเองกลุ่มฮูตีเองนะครับแล้วก็อิสลามปาเลสไตน์เองแล้วก็อีกกลุ่มที่เป็นแนวร่วมของฝั่งกลุ่มฮามาสนั้นได้มีการไปพูดคุยไปประชุมหารือกันนะครับที่กรุงเบรุตประเทศเลบานอนเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาทั้ง4กลุ่มนั้นเนี่ยมีการพูดคุยกันหนึ่งละในการที่จะรับมือกับทางด้านอิสราเอลในเมืองราฟาว่าจะมีการรับมือกันอย่างไร2เนี่ยครับเรื่องของการเพิ่มปฏิบัติการทางทหารเพื่อที่จะกดดันให้อิสราเอลนั้นยุติการใช้กำลังทหารเพื่อที่จะไล่ล่ากลุ่มฮามาสในเมืองราฟาและก็ทำให้ประชาชนพลเรือนชาวปาเลสไตน์นั้นเสียชีวิตเป็นจำนวนมากนะครับดังนั้นวันนี้ผมจะให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ยครับว่าการปฏิบัติการนั้นเนี่ยมันเกิดขึ้น2กลุ่ม2จุดด้วยกันแต่ว่า2กลุ่ม2จุดนี้เนี่ยมีความเชื่อมโยงกันกลุ่มแรกเนี่ยครับคุณผู้ชมครับผมจะให้คุณผู้ชมนั้นดูปฏิบัติการของกลุ่มฮูตีที่อยู่ในเยเมนนะครับหลังจากที่กลุ่มฮามาสนั้นเนี่ยได้เปิดปฏิบัติการทางทหารเข้าใส่อิสราเอลเมื่อวันที่7 ตุลาคม 2566หลังจากนั้นอิสราเอลก็มีการโต้กลับแล้วก็เปิดศึกสงครามกับฮามาสไล่ล่ากันมาตั้งแต่ตอนนั้นปรากฏว่าในช่วงเดือนพฤศจิกายน 2566 นั้นเนี่ยครับกลุ่มฮูตีซึ่งได้ปกครองเยเมนอยู่ณขณะนี้เนี่ยครับได้มีการออกมาประกาศว่าพวกเขาจะเป็นแนวร่วมกับกลุ่มฮามาสและเป็นแนวร่วมกับชาวปาเลสไตน์ต้องการกดดันให้อิสราเอลนั้นยุติในการเปิดกองกำลังทหารเข้าไปบุกฉนวนกาซาหยุดเข็นฆ่าประชาชนชาวปาเลสไตน์นะครับถามว่าฮูตีทำอะไรฮูตีนั้นเนี่ยครับคุณผู้ชมครับเขามีอิทธิพลอยู่ในพื้นที่ของทะเลแดงโดยเฉพาะช่องแคบบับอัลมันดับนะครับบับอัลมันดับนั้นคือตรงแหลมจะงอยระหว่างเยเมนกับทางด้านจิบูตีตรงนี้คุณผู้ชมเห็นสีเหลืองๆนะครับสีเหลืองๆนั้นคือเขตอิทธิพลและก็การปฏิบัติการของกลุ่มฮูตีในพื้นที่ทะเลแดงนะครับเรือบรรทุกสินค้าเนี่ยครับจะเดินทางไม่ว่าจะมาจากทางด้านเอเชียนะครับทางด้านจีนทางด้านสิงคโปร์นะครับหรือว่าทางด้านในส่วนของอ่าวโอมานทะเลอาหรับเนี่ยนะครับจะต้องเดินทางเนี่ยเข้าสู่พื้นที่ทะเลแดงนะครับแล้วเข้าไปสู่ทางด้านในส่วนของช่องแคบสุเอตนะฮะหรือว่าคลองสุเอตเพื่อออกไปทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับดังนั้นเนี่ยเยเมนบอกว่าเรือบรรทุกสินค้าใดก็ตามที่มีความเกี่ยวข้องกับทางด้านอิสราเอลพวกเขาจะดำเนินการในการหยุดยั้งไม่ให้มีการขนส่งสินค้าไปส่งให้กับอิสราเอลไม่ให้มีการทำธุรกรรมกับทางด้านอิสราเอลนั้นช่วงแรกนะครับก็มีการไปยึดเรือบรรทุกสินค้ามีการโจมตีเรือบรรทุกสินค้าแต่ว่าหลังจากที่ฮูตีนั้นเนี่ยปฏิบัติการในทะเลแดงไม่นานครับปรากฏว่าสหรัฐอเมริกาซึ่งเป็นพันธมิตรของอิสราเอลประกาศนะครับว่าเขาจะปกป้องเส้นทางการเดินเรือเส้นทางนี้ด้วยการส่งเรือพิฆาตนะครับเข้ามาประจำการในพื้นที่ทะเลแดงเพื่อที่จะคอยสกัดโดรนสกัดขีปนาวุธของกลุ่มฮูตีนอกจากสหรัฐอเมริกานั้นก็จะมีแนวร่วมนะครับไม่ว่าจะเป็นอังกฤษเองไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสเองไม่ว่าจะเป็นในส่วนของทางด้านอิตาลีเองก็มีการส่งเรือเข้ามาเพื่อที่จะร่วมปฏิบัติการกับสหรัฐอเมริกาแต่ว่าสหรัฐอเมริกากับอังกฤษนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับเขาปฏิบัติการด้วยการโจมตีเข้าไปยังฐานที่มั่นของกลุ่มฮูตีในเยเมนหลายครั้งด้วยกันล่าสุดครับหลังการประชุมที่เลบานอนนั้นยาย่าซารีซึ่งเป็นโฆษกของกลุ่มฮูตีประกาศนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ยครับกลุ่มฮูตีนั้นจะไม่ปฏิบัติการเฉพาะพื้นที่ทะเลแดงนี่คือเส้นทางเดินเรือนะครับคุณผู้ชมครับเส้นสีฟ้านั้นคือการเข้าสู่พื้นที่ทะเลแดงเพื่อออกไปยังในส่วนของทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับแล้วถ้าจะไปต่อก็คือออกยิบรอนตาออกตรงยิบรอนตานั้นเนี่ยก็คือสามารถที่จะวิ่งต่อเนี่ยครับไปยังสหรัฐอเมริกาได้นะครับก็เป็นการลัดเส้นทางแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายนะครับนั่นคือเส้นทางเดิมแต่วันนี้พื้นที่ทะเลแดงตรงนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับกำลังมีปัญหาเรื่องของการที่กลุ่มฮูตีนั้นเนี่ยโจมตีเรือบรรทุกสินค้าเพราะพอสหรัฐเข้ามาเนี่ยนะครับอังกฤษเข้ามานั้นเป้าหมายของกลุ่มฮูตีเพิ่มเติมจากเรือของอิสราเอลก็จะไปเรือของอังกฤษและเรือของสหรัฐอเมริกาด้วยนะครับวันนี้ยาย่าซารีบอกว่าเรือบรรทุกสินค้าส่วนหนึ่งนั้นหลีกเลี่ยงที่จะผ่านเส้นทางทะเลแดงและไปไหนครับคุณผู้ชมเส้นสีส้มครับเส้นสีส้มนั้นเนี่ยครับเรือบรรทุกสินค้าส่วนหนึ่งก็จะเดินทางเนี่ยครับผ่านแหลมกูดโฮปและไปเข้าสู่ยิบรอนตานะครับ
อ้อมไปด้านบนจะไปสู่อังกฤษอะไรก็ตามเนี่ยนะครับก็จะใช้วิธีการแบบนี้การที่ไปอ้อมแหลมกูดโฮปนั้นเนี่ยเจอปัญหา3เรื่องด้วยกันคุณผู้ชมครับเรื่องแรกนั้นเนี่ยคือสภาพอากาศที่เลวร้ายบริเวณแหลมกูดโฮปนั้นจะมีสภาพอากาศที่เลวร้ายพอสมควรถัดมาเรื่องที่2ครับการเดินทางผ่านแหลมกูดโฮปนั้นเนี่ยครับเพื่อที่จะอ้อมทวีปอเมริกาทั้งทวีปนั้นเนี่ยคุณผู้ชมต้องใช้เวลาเพิ่มขึ้นเนี่ยอย่างน้อย2สัปดาห์แน่นอนครับการใช้เวลาเพิ่มขึ้น2สัปดาห์นั้นค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นแน่นอนในการขนส่งสินค้าอย่างที่3ครับคุณผู้ชมครับบริเวณแนวร่วมของทวีปแอฟริกาทั้งหมดเนี่ยคุณผู้ชมครับบริเวณแหลมกูดโฮปตรงนี้ไม่มีท่าเรือขนาดใหญ่ในการที่จะให้เรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่เนี่ยเทียบท่าเพื่อเติมเชื้อเพลิงฮะหรือว่าเติมน้ำมันเป็นภาษาชาวบ้านคือเติมน้ำมันดังนั้นเนี่ยมันก็จะมีปัญหาท่าเทียบเรือมีไหมมีเติมน้ำมันได้ไหมเติมได้แต่เรือน่ะมันไม่สามารถเข้าไปทีหนึ่งเป็น10 ลำได้มันจะต้องทยอยดังนั้นเรือเมื่อที่จะเติมน้ำมันเพื่อผ่านแหลมกูดโฮปเนี่ยคุณผู้ชมครับต้องรอคิวในการที่จะเติมน้ำมันเพราะโครงสร้างของท่าเรือนั้นไม่ได้เตรียมเอาไว้สำหรับเรือจำนวนมากก็เลยกลายเป็นปัญหาว่าเรือนั้นก็จะเกิดความติดขัดเพื่อรอเติมพลังงานในการที่จะอ้อมแหลมกูดโฮปไปยังยิบรอนตาหรือว่าเข้าสู่ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนะครับนั่นคือปัญหาที่เกิดขึ้นดังนั้นเนี่ยครับจากปัญหาตรงนี้เนี่ยครับการหลีกเลี่ยงเส้นทางเดินเรือเข้าสู่ทะเลแดงกลุ่มฮูตีมองว่าพวกเขาจะขยายอิทธิพลหากว่าอิสราเอลยังไม่ยุติในการที่จะโจมตีเข้าไปยังฉนวนกาซาหรือจะเดินหน้าในการโจมตีเมืองราฟารวมถึงจะเล่นงานเรือของสหรัฐอเมริกาหากว่าสหรัฐอเมริกากับอังกฤษนั้นไม่ยอมใช้อิทธิพลของตัวเองบังคับให้อิสราเอลนั้นยุติความขัดแย้งในครั้งนี้นะครับโดยทางด้านยาญาซารีนั้นเนี่ยครับบอกว่าเดี๋ยวพวกเขาจะเล่นงานเรือบรรทุกสินค้าที่เดินทางผ่านแหลมกูดโฮปด้วยถามว่าจะทำได้ไหมนะคุณผู้ชมถ้ากลับไปภาพแผนที่เมื่อสักครู่เนี่ยนะครับก็จะเห็นว่าในพื้นที่ของนะฮะที่ช่องแคบบับอัลมันดับเนี่ยครับที่เป็นพื้นที่สีแดงตรงเนี้ยนะครับมันจะห่างจากแหลมกูดโฮปมากพอสมควรดังนั้นเนี่ยการปฏิบัติการของกลุ่มฮูตีนั้นคงไม่ได้มาปฏิบัติการที่แหลมกูดโฮปนะคุณผู้ชมเพราะฮูตีนั้นเนี่ยใช้เรือเร็วฮูตีนั้นไม่ได้ใช้เรือพิฆาตแบบสหรัฐอเมริกาหรือแบบอังกฤษแต่จะใช้เรือเร็วเนี่ยเข้าโจมตีในส่วนของเรือบรรทุกสินค้าสิ่งที่มีการคาดหมายกันเนี่ยครับนั่นก็คือว่ากลุ่มฮูตีนั้นเนี่ยก็จะใช้วิธีการเนี่ยครับไปอยู่แถวเกาะแก่งนะครับถ้าเราไปดูแผนที่ต่อไปเนี่ยเราก็จะเห็นเนี่ยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยการเล่นเรือผ่านเนี่ยครับนี่ฮะคุณผู้ชมครับออกมาจากอ่าวโอมานหรือว่าทะเลอาหรับก็ตามเนี่ยมันจะต้องผ่านหมู่เกาะหนึ่งเนี่ยครับนี่ฮะสีแดงด้านล่างโซกอตราเป็นหมู่เกาะที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของเยเมนเหมือนกันอิทธิพลของกลุ่มฮูตีซึ่งฮูตีเนี่ยน่าจะมีการเข้ามาดำเนินการเนี่ยครับในการที่จะจัดการกับเส้นทางเดินเรือที่จะต้องผ่านหมู่เกาะตรงนี้ดังนั้นก็ออกมาโจมตีอยู่นอกน่านน้ำปากอ่าวเอเดนแทนนั่นคือสิ่งที่ฮูตีนั้นเนี่ยจะดำเนินการหลังจากนี้ถ้าหากว่าทางด้านอิสราเอลนั้นยังคงไม่ยุติความขัดแย้งหรือว่ายังจะเดินหน้าเข้าถล่มราฟานี่ในพาร์ทหนึ่งในส่วนหนึ่งพื้นที่ทะเลแดงนั้นยังคงที่จะระอุและอาจจะขยายมากขึ้นสู่ทะเลอาหรับด้วยนะครับอีกส่วนหนึ่งครับคุณผู้ชมครับในส่วนของฉนวนกาซาหรือว่าในส่วนของปาเลสไตน์ซึ่งเมื่อเนทันยาฮูนั้นเนี่ยประกาศชัดเจนนะครับคุณผู้ชมครับว่าเขาต้องการที่จะดำเนินการในการเข้าโจมตีราฟาเดี๋ยวผมจะให้ดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าในส่วนของฝั่งในส่วนทะเลแดงเองนั้นเนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่ผมบอกครับว่าที่ผ่านมานั้นฮูตีก็ทำให้เห็นศักยภาพของพวกเขาว่าสหรัฐอเมริกาเองในส่วนของทางด้านอังกฤษเองนั้นไม่สามารถที่จะยับยั้งพวกเขาได้มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ